สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามชมช่องธรรมะธรรมดาในคลิปนี้เราจะมาฟังพระธรรมเทศนาของหลวงปู่เหรียญวรลาโภวัดอรัญญบรรพตจังหวัดหนองคายด้วยกันครับโดยจะเสนอพระธรรมเทศนาเรื่องเห็นความจริงของสภาวธรรมเรามาฟังหลวงปู่เหรียญท่านเทศสอนด้วยกันครับพึงพากันตั้งใจสำรวมใจของตนให้แน่วแน่อย่าส่งใจไปทางอื่นสติความระลึกได้ระลึกเข้ามาที่กายที่ใจสัมปชัญญะความรู้ตัวรู้ว่าเรานั่งอยู่อย่างนี้เราอยู่ในที่นี้กายอยู่ที่นี้ใจก็ให้อยู่ที่นี้ไม่ไปที่อื่นเวลานี้เราหยุดงานทุกอย่างภายนอกบัดนี้เรามาทำงานภายใน เรามาทำงานเกี่ยวกับจิตใจโดยตรงเลยแต่ว่าจิตนี้มันก็อาศัยอยู่ร่างกายมันก็มาหลงร่างกายอันนี้เพราะนั้นการทำงานของจิตก็ได้แก่การทำจิตให้สงบลงไปแล้วก็เพ่งดูร่างกายอันนี้ให้เห็นตามความเป็นจริงมันถึงจะปรงจะวางความจริงแล้วไม่ควรยึดถือรูปกายอันนี้ว่าเป็นตัวตนของเราเพราะอะไรท่านจึงสอนไม่ให้ยึดถือก็เพราะมันไม่เที่ยงมันไม่เป็นไปตามใจหวังสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากสิ่งใดเป็นทุกข์สิ่งนั้นก็เป็นอนัตตาไม่ใช่ของเราไม่ใช่ของเขาเป็นแต่สภาวะธาตุสภาวะธรรมอาศัยกันอยู่โดยอาศัยเหตุปัจจัยเป็นเครื่องตกแต่งเหตุปัจจัยนั้นท่านแสดงไว้ในหนึ่งก็ได้แก่อวิชชาตัณหากรรมอาหารเป็นเครื่องแต่งรูปกายอันนี้ให้เกิดขึ้นมาส่วนใจนั้นมันก็มีมาแต่เดิมแต่แล้วใจนี้มันยังยึดถือรูปกายนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนอยู่เมื่อมันยึดถือไว้อย่างนั้นแล้วทำกรรมอันใดก็ได้รับผลแห่งกรรมอันนั้นทำกรรมดีก็เป็นบุญกุศลไปทำกรรมชั่วก็เป็นบาปไปบาปและบุญนั่นแหละวะนี่นำดวงจิตเข้ามาเกิดในรูปธาตุอันนี้มาเกิดธาตุของมารดาบิดานี่นะแต่มีบุญกรรมบาปกรรมเป็นเครื่องตกแต่งให้เป็นรูปเป็นร่างมีอวัยวะน้อยใหญ่ทั้งหลายบุญกรรมนะมันตกแต่งให้เป็นรูปร่างคนขึ้นมาก็เราต้องกำหนดรู้เหตุปัจจัยของรูปร่างกายอันนี้ตามความเป็นจริงถ้าไม่รู้ตามความเป็นจริงอย่างนี้ มันก็หลงยึดหลงถือว่าเป็นของเราของเขา
ให้บุญกรรมตกแต่งให้ร่างกายอันนี้มันก็สมบูรณ์บริบูรณ์ดีไม่เป็นใบ้เป็นบ้าไม่เสียจริตผิดมนุษย์ธรรมดาอวัยวะร่างกายครบถ้วนบริบูรณ์ไม่สูบผอมเกินไปแล้วก็ไม่อ้วนเกินไปเดี๋ยวพอดีพอดีมือเท้าก็ไม่เสียไม่หายมีครบบริบูรณ์อยู่ทุกอย่างตาหูจมูกลิ้นกายอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆมีครบบริบูรณ์อันนี้เรียกว่าบุญตกแต่งให้ถ้าบาปตกแต่งแล้วมันก็ชำรุดอย่างบางสิ่งบางอย่างไม่สมประกอบมีความบกพร่องขาด้วนแขนด้วนตาบอดหูหนวกมาแต่กำเนิดอันนี้เรียกว่าบาปมันตกแต่งรูปร่างกายนี้ให้ทีนี้ผู้ที่มีความรู้สูงมีปัญญาสูงขึ้นไปมันก็ไม่ติดอยู่ในรูปกายอันบุญตกแต่งให้เนี่ยถึงแม้มันจะบริบูรณ์ทุกส่วนหรือว่าสวยงามตามสมมุติของโลกแต่มันก็ไม่เที่ยงไอ้ส่วนรูปร่างกายที่บาปตกแต่งให้มันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันมีความเกิดขึ้นเบื้องต้นแล้วก็แปรผันในท่ามกลางแตกดับในที่สุดมันก็มีเท่านี้รูปกายอันนี้ถึงจะละเอียดอย่างไงหยาบก็ดีประณีตสุขุมอย่างไรก็ดีมันก็ไม่พ้นไปจากความแตกดับเพราะฉะนั้นจึงสมควรพิจารณาให้มันเห็นตามความเป็นจริงแล้วก็จะได้ปรงได้วางลงเมื่อบุคคลมารู้สึกตัวได้มาพบคำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วทำความเพียรทางจิตใจจนว่าทำใจให้สงบแล้วมองดูร่างกายสังขารนี่เห็นตามเป็นจริงสรุปลงว่าไม่ควรยึดถือว่าเป็นตัวตนเราเขา เมื่อรู้ชัดอย่างนี้แล้วมันก็ปรงลงไว้ตามสภาพเรียกว่าจิตแล้วนะมันรู้นะจิตรู้จิตจิตรู้ว่าร่างกายนี้ไม่ควรยึดถือส่วนที่เป็นรูปก็ดีส่วนที่เป็นนามธรรมก็ดีก็ล้วนแต่ไม่ใช่ของเราทั้งนั้นถ้าไม่ใช่ของเราแล้วมาอาศัยมันอยู่ทำไมก็ต้องตอบว่าเพราะมันไม่รู้แจ้งตั้งแต่ก่อนมาก็ดีมันหลงไม่ได้พิจารณาพอถ้าเกิดมาเป็นคนเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็ถือว่าเราได้เกิดมาแล้วก็เลยถือมั่นอยู่ในใจอย่างนั้นทำกรรมดีบ้างทำกรรมชั่วบ้างบัดนี้เมื่อหมดอายุสังขารลงกรรมดีกรรมชั่วมันก็นำจิตวิญญาณให้มาเกิดในรูปร่างอันนี้อีกอย่างที่กล่าวมาแล้วนี่เหตุที่มันจะได้มาอาศัยอยู่ร่างอันไม่ใช่ของเรานี่นะก็เพราะมันยังไม่รู้แจ้งเหตุปัจจัยร่างกายนี่ตามเป็นจริงดังนั้นชาตินี้นะเรามาพบพุทธศาสนาแล้วเราต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริง แล้วก็ปล่อยวางไว้ตามสภาพใครจะสรรเสริญใครจะนินทาว่าร้ายอย่างไรก็แล้วแต่เพราะว่าร่างกายนี้ไม่ใช่ของเราเขาสรรเสริญเขานินทามาเขาก็นินทารูปกายอันนี้นะเมื่อเราเห็นว่าไม่ใช่ของเราแล้วก็ไม่ทราบจะไปโกรธมันทำไม
จะไปเสียใจมันทำไมแต่พันไปโกรธอยู่ไปเสียใจดีใจอยู่ก็แสดงว่าจิตใจมันยึดร่างกายนี้ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นเขาไปมันก็ได้ประสบกับความทุกข์ความเดือดร้อนใจอยู่อย่างนั้นแหละ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ว่าเป็นสิ่งที่ลี้ลับจนไม่สามารถจะมองเห็นด้วยใจถ้าใครทำใจให้สงบอยู่ภายในแล้วนั้นมันก็รู้ทั้งนั้นแหละเพราะว่าใจก็อาศัยอยู่ในร่างกายนี่เหตุที่ไม่รู้เพราะเหตุว่าปล่อยใจให้คิดฟุ้งซ่านไปข้างนอกไม่มาสงบอยู่ภายในสักทีเมื่อเป็นเช่นนี้มันจะรู้แจ้งในร่างกายนี้ได้อย่างไรมันจะรู้แจ้งได้ก็เพราะมันรวมความคิดความนึกความรู้สึกต่างๆที่มันเคยส่งออกไปข้างนอกนั่นรวมเข้ามาไว้ภายในนี่รวมความรู้สึกนึกคิดต่างๆเข้ามาภายในนี่แต่ความคิดนั่นดับไปเมื่อน้อมเข้ามาภายในแล้วแต่ความรู้สึกนั้นยังอยู่เมื่อความคิดมันดับไปความรู้สึกยังอยู่ก็เพ่งความรู้สึกอันนั้นแหละเพ่งอยู่ในนั้นเลยไม่ต้องสงสัยไม่ต้องขยับขยื่นไปทางอื่นเพราะว่าจิตก็คือความรู้สึกนั่นเองนะไม่ใช่อย่างอื่นใดฉะนั้นพูดง่ายๆว่าตัวเองทำความรู้จักตัวเองก็บังคับตัวเองให้หยุดคิดหยุดปรุงแต่งหยุดยึดถือต่างๆนี่ตนเองสอนตนเองจะให้คนอื่นมาสอนให้ไม่ได้ตรงนั้นตนเองสอนตัวเองแต่คนส่วนมากมันสอนตัวเองไม่เป็นเรื่องมันเพราะฉะนั้นมันจึงปรงจึงวางอะไรก็ไม่ได้ถ้าผู้ใดมีอุบายแยบคายสอนตนได้อย่างนี้นะมันก็มีหนทางที่จะปรงจะวางขันธ์ห้านี้ลงได้เพราะฉะนั้นการภาวนาอย่าไปนั่งสงบจิตอยู่เฉยๆอันนั้นจิตพักผ่อนอันจะพักผ่อนเรื่อยไปอย่างนั้นไม่ทำงานมันก็ไม่ลุล่วงไปได้ในสิ่งที่ต้องประสงค์เหมือนอย่างคนทำงานภายนอกถ้าได้พักผ่อนหลับนอนแล้วก็นอนอยู่อย่างนั้นไม่รู้จักตื่นมาทำงานที่ค้างอยู่เช่นนี้งานมันก็สำเร็จไปไม่ได้อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละถ้ามัวแต่สงบนิ่งอยู่เฉยๆมันก็เป็นสุขสบายดีนั่นแหละถ้าผู้ใดทำจิตให้สงบนิ่งลงไปได้นะแต่มันยังไม่รู้แจ้งมันได้แต่ความสบายเฉยเผลอๆมันก็ไปยึดถือรูปกายรูปนามอันนี้เข้าไปอีกอยู่อย่างนั้นแหละดังนั้นนะท่านยังสอนให้พิจารณาหาอุบายมาสอนจิตนี่ให้มันเห็นโทษแห่งความยึดความถือในนามในรูปอันนี้นะมันยึดถือว่าเป็นเราเป็นของเราแต่ที่จริงเนี่ยไม่ใช่ของเรามันเป็นเพียงแต่ส่วนประกอบขึ้นจากธาตุสี่ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองเพิ่มเข้าไปอีกก็อากาศธาตุวิญญาณธาตุเป็นธาตุทั้งหกธาตุแจกออกก็มีหลายธาตุธาตุหกธาตุ18นู่น
จักขุธาตุรูปธาตุจักขุวิญญาณธาตุตาก็เป็นธาตุรูปร่างกายที่รูปต่างๆที่ตาไปเห็นก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมตาที่มันสัมผัสกับรูปนั่นก็เป็นธาตุความสัมผัสความถูกต้องอันนั้นเป็นธาตุอันหนึ่งวิญญาณที่รู้แจ้งในรูปนั่นก็เป็นวิญญาณธาตุเป็นธาตุชนิดหนึ่งธาตุรู้นี่รวมแต่ละหมวดละหมวดมีหมวดสามในอายตนะหกนั่นน่ะ3 6ก็เป็น18ก็ล้วนแต่เป็นสภาวะธาตุทั้งนั้นเลยหูก็ดีจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีใจก็ดีมันก็ล้วนแต่เป็นสภาวะธาตุทั้งนั้นแหละดังนั้นเนี่ยผู้ภาวนานะต้องพิจารณาธาตุอันนี้ให้พิสดารออกไปนอกจากเราพิจารณาธาตุ4หรือธาตุ6แล้วก็พิจารณาธาตุ18อีกอย่างที่ว่ามานั่นแหละเช่นตาเห็นรูปอย่างนี้นะตาก็เป็นธาตุดินน้ำไฟลมเหมือนกันไอ้รูปที่มองเห็นด้วยตาเช่นรูปคนก็ประกอบขึ้นด้วยธาตุ4ดินน้ำไฟลมหรือว่าอากาศธาตุวิญญาณธาตุถ้ารูปที่ไม่มีวิญญาณเช่นต้นไม้อย่างนี้มันก็ประกอบขึ้นเพียงแต่ธาตุ4ดินน้ำไฟลมเท่านั้นเองอันนี้ก็เพ่งพิจารณาให้มันเห็นเป็นแต่สภาวะธาตุอันส่วนรูปนี่นะบัดนี้ส่วนนามธรรมคือความสัมผัสถูกต้องอันนี้ก็ไม่มีรูปร่างอะไรเลยแต่มันก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกันวิญญาณที่รู้ว่าตานั้นไปเห็นรูปอย่างโน้นอย่างนี้วิญญาณที่มันอาศัยอยู่ที่ตานี่มันก็เป็นธาตุอีกชนิดหนึ่งหูก็เป็นธาตุชนิดหนึ่งเสียงก็เป็นธาตุความที่เสียงกับหูกระทบกันท่านเรียกว่าสัมผัสก็เป็นธาตุอย่างนี้นะวิญญาณที่รู้แจ้งในเสียงต่างๆเสียงดีเสียงชั่วเสียงไม่ดีไม่ชั่วหมู่นี้ก็เป็นธาตุรวมความแล้วเรียกว่าเป็นแต่สภาวะธาตุทั้งนั้นเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้แต่ต้องพิจารณาแยกแยะออกไปอย่างที่ว่านี้แหละให้มันเห็นแจ้งประจักษ์ด้วยปัญญาว่าตาก็ดีหูก็ดีเหล่านี้นั้นมันเกิดจากสภาวะธาตุเหล่านี้มันถึงประกอบกันแล้วทำให้เกิดแสงสว่างขึ้นมองเห็นอะไรต่ออะไรได้หูก็ดีต้องอาศัยสภาวะธาตุเหล่านี้รวมกันเข้ามันถึงได้ยินเสียงดีเสียงชั่วเป็นต้นถ้าหากว่าธาตุใดธาตุหนึ่งมันเสียมันชำรุดไปอย่างนี้นะหูก็หนวกไม่ได้ยินเสียงอะไรเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันต้องประกอบให้ถูกส่วนกันมันจึงได้ยินเสียงต่างๆนานาจมูกก็ดีลิ้นก็ดีกายก็ดีใจก็ดีมันก็ประกอบไปด้วยธาตุเหล่านี้แหละถ้าธาตุเหล่านี้ยังได้หนึ่งบกพร่องลงมันก็ไม่รับรู้สิ่งที่มาสัมผัสถูกต้องนั้นเลยดังนั้น
การเจริญภาวนาก็อย่าไปนิ่งอยู่เฉยๆเมื่อควบคุมจิตให้สงบให้ตั้งมั่นลงไปได้แล้วก็เอาจิตที่ตั้งมั่นนั่นแหละบัดนี้เพ่งพิจารณาร่างกายนี่แยกแยะออกไปให้เป็นสภาวธาตุดังกล่าวมานั่นน่ะเมื่อมันเห็นลงว่าเป็นสภาวธาตุทั้งมวลแล้วก็ไหนที่ว่าตัวเราของเรานั่นน่ะย้อนมาถามตัวเองดูถามจิตอ่ะจิตก็จะต้องตอบว่าไม่มีตัวเราอยู่ในนี้เลยมีแต่สภาวธาตุสภาวธรรมอาศัยกันอยู่เท่านั้นเองแต่สภาวธาตุเหล่านี้มันอยู่ได้ด้วยเหตุปัจจัยคือบุญและบาปขั้นพอบุญบาปนี่หมดลงรูปนามนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้ต้องแตกดับทำลายไปเหตุนั้นพระพุทธเจ้ายังตรัสว่านามรูปนี่ไม่เที่ยงนั่นแหละเป็นทุกข์ทนได้ยากลำบากเพราะมันไม่เที่ยงนั่นแหละมันจึงทนได้ยากเป็นอนัตตาเพราะมันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละท่านจึงเรียกว่าอนัตตาปฏิเสธเลยว่าไม่ใช่ของเราเป็นแต่เพียงมาอาศัยอยู่ชั่วคราวถ้าจะว่าในหนึ่งแล้วก็หมายความว่ายังสร้างบุญบารมีไม่เต็มจำเป็นต้องได้มาอาศัยขันธ์ห้านี้เพื่อสร้างบุญบารมีทำความดีให้เจริญงอกงามขึ้นในตนเพราะว่าบุคคลเมื่อสร้างบุญบารมียังไม่เต็มก็ยังบรรลุถึงซึ่งพระนิพพานอันเป็นจุดหมายปลายทางที่แท้จริงไม่ได้อยู่ตราบนั้นแหละถ้าผู้ใดคิดได้อย่างนี้แล้วมันก็ไม่ใช้กายนี้วาจานี้ไปทำชั่วพูดชั่วเพราะมันเป็นตัวอกุศลกรรมพอทำชั่วลงไปพูดชั่วไปนะอกุศลกรรมมันอำนวยผลให้เป็นทุกข์ทั้งในปัจจุบันและเบื้องหน้ามันเห็นแจ้งโดยปัญญาอย่างนี้แล้วมันก็ไม่ใช้กายทำไม่ใช้วาจาพูดอันนี้ต้องให้เห็นแจ้งด้วยตนเองอันผู้อื่นบอกว่ามันเป็นบาปเป็นโทษนะอย่าไปทำมันถ้าเมื่อผู้นั้นไม่เห็นแจ้งด้วยใจของตัวเองแล้วมันก็ยังล่วงทำอยู่นั่นแหละมันไม่เชื่อผู้อื่นหรอกจึงว่าธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้านะจึงได้มีการอบรมกันฝึกฝนจิตใจให้เข้าถึงความสงบด้วยตนเองมันถึงจะเกิดปัญญารู้แจ้งเห็นจริงในนามในรูปนี้ตามเป็นจริงได้ดังบรรยายมาโดยสังเขปนั้นให้เข้าใจถ้าใจไม่สงบอยู่ภายในแล้วมันไม่รู้หรอกรูปร่างกายอันนี้นะรู้ก็รู้แต่ผิวเผินรู้แต่หนังและสวดทรงภายนอกนี่เท่านั้นแหละอันว่าโอ้สวดทรงของผู้นี้ดีนะหุ่นของผู้นี้ดีว่าสวยงามหุ่นของผู้นี้ขี้ร้ายเราไปดูแต่สวดทรงแล้วกับผิวหนังเท่านั้นแหละเราไม่ดูเข้าไปถึงภายในเพราะเหตุนั้นมันถึงได้หลงยึดหลงถือด้วยความรักความใคร่ถ้ารูปใดน่าเกลียดน่าชังก็ไปยึดถือเอาไว้ยึดถือเอาความเกลียดชังนั่นแหละไว้ในใจนี่แหละความไม่รู้แจ้งนะเหตุปัจจัยของชีวิตตามเป็นจริงแล้วมันเป็นเหตุให้ยึดถือ ก็ไปดูตั้งแต่ผิวหนังนอกๆอันผิวหนังนั่นบุญกรรมมาตกแต่งให้
มีน้ำมีนวลสีเปล่งปลังจะแดงจริงๆก็ไม่ใช่จะขาวทั้งหมดก็ไม่ใช่มันมีขาวกับเหลืองหรือว่ากับแดงปนกันมองดูแล้วมันจึงว่าเห็นว่าเป็นสีขาวแดงเกิดชอบอกชอบใจในผิวในสีนั้นขึ้นมานี่มูลเหตุที่จะให้ใจมันยึดมันถือรูปนามอันนี้อยู่มันก็เป็นอย่างนี้แหละมันไปรู้แต่ผิวนอกๆเฉยๆถ้าผู้ใดพิจารณาให้เลยผิวหนังนั้นเข้าไปเช่นนี้เนี่ยมันจะไม่เห็นว่าอะไรสวยงามสักอย่างเดียวอย่างเช่นเขาชำแหละเนื้อวัวเนื้อควายอย่างนี้นะควายตัวนั้นเวลามันมีหนังหุ้มอยู่มันก็พอดูได้คันพอเขาชำแหละหนังเลิกหนังออกไปแล้วยังแต่โครงกระดูกยังแต่เนื้อแต่เอ็นแต่อวัยวะน้อยใหญ่เท่านั้นไม่น่าดูเลยควายตัวนั้นนะถ้าเขาเอาเนื้อเอาอะไรออกไปหมดแล้วเหลือแต่โครงกระดูกยิ่งไม่น่าดูหลายไอ้รูปร่างกายของคนเรานี่มันก็เป็นเช่นนั้นเนี่ยเมื่อลอกหนังออกไปแล้วก็ยังแต่เนื้อแต่เลือดเอ็นยึดกันไว้ แล้วกระดูกแล้วก็อวัยวะภายในตับปอดไส้ใหญ่ไส้น้อยอะไรหมดเนี้ยมันก็ไม่แตกต่างจากวัวจากควายเท่าไหร่นักเมื่อเราลอกหนังออกไปแล้วมันก็มีน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองปรากฏส่งกลิ่นไปถ้าทิ้งไว้นานๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นน่ะอย่าไปหลีกเลี่ยงความจริงผู้ปฏิบัติธรรมในพุทธศาสนานี่นะต้องเผชิญกับความจริงเหล่านี้คนส่วนมากมันหลีกเลี่ยงมันกลัวจะได้ละความสวยความรักความใคร่อันนั้นออกไปจากจิตใจ เลยไม่ยอมพิจารณาสำหรับผู้ที่มีบุญวาสนาบารมีแล้วนั้นเพื่อนไม่เกี่ยงแล้วเพราะร่างกายนี้มันเป็นอยู่อย่างไรก็ตามกำหนดรู้เห็นตามสภาพความจริงของมันอย่างนั้นถ้าหากว่ามันเผลอเกิดความรู้สึกผิดปกติไปก็นึกถึงร่างกายที่เคยพิจารณามานั่นแหละเป็นอารมณ์บ่นี่ก็เราพิจารณาเห็นแล้วว่าร่างกายมันเป็นอย่างนั้นอย่างนั้นเมื่ออสุภนิมิตปรากฏในใจแล้วไอ้จิตที่มันเคลื่อนไหวผิดปกติไปแล้วมันก็หยุดติลงนั่นแหละมันจะเคลื่อนไหวไปหาความรักความชังเช่นนั้นน่ะมันเมื่อมันเห็นประจักษ์พยานนั้นแล้วมันก็หยุดลงไม่หลงไหลไปตามสมมุติบัญญัติของโลกโลกก็สมมุติเอาแต่ผิวนอกนี่แหละว่าสวยว่างามประกวดประชันกันก็อาศัยสวดทรงกับผิวหนังที่หุ้มเหมาะอยู่ภายนอกนี่แหละใครผิวดีก็ได้คะแนนนิยมไปใครสวดทรงดีก็ได้คะแนนนิยมสูงขึ้นใครผิวพรรณไม่ดีสวดทรงไม่ค่อยดีไม่ถูกต้องตามตำราของเขาก็ไม่ให้คะแนนกามคุณทั้งหลายไอ้ที่เราเป็นทุกข์เดือดร้อนอยู่ในโลกอันนี้
ก็เพราะหลงรูปนามอันนี้ว่าสวยว่างาม เมื่อมันพอใจยินดีในรูปนามที่ตนอาศัยอยู่นี่แล้ว มันก็พอใจในรูปในนามอื่นต่อไปอีกก่อให้เกิดความรักความใคร่ก่อให้เกิดความเกลียดชังความเบียดเบียนซึ่งกันและกันขึ้นความไม่รู้แจ้งในร่างกายตามเป็นจริงมันก็ก่อความทุกข์ให้แก่จิตใจเป็นเหตุให้สร้างบ้านสร้างเรือนแบกภาระหนักสารพัดหาเงินหาทองไม่อยากทำก็ต้องได้ทำเพราะว่ามันจำเป็นเนี่ย ถ้าไม่ทำชีวิตนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้เมื่อไม่มีปัจจัยสี่มาบำรุงมันแล้วรูปกายนี้ก็ตั้งอยู่ไม่ได้เลยอันเป็นนักบวชนี่มันก็อาศัยเลี้ยงชีพกับทายกทายิกาผู้มีศรัทธาในพุทธศาสนาเพราะว่ามันมีวินัยบังคับไว้ไม่ให้ภิกษุสามเณรทำการค้าการขายทำนาทำสวนซื้อถูกขายแพงอะไรอย่างชาวบ้านเขาอาศัยบิณฑบาตเลี้ยงชีพอาศัยทายกทายิกามีศรัทธาทอดกฐินทอดผ้าป่าถวายอัฐบริขาร8เข้าไปอย่างนี้อาศัยทายกทายิกามีศรัทธาบริจาคทรัพย์มาสร้างกุฏิวิหารแล้วถวายทานแด่สงฆ์พระสงฆ์ก็ได้อยู่ได้อาศัยกุฏิวิหารที่ทายกทายิกาผู้สละทรัพย์ออกมาสร้างขึ้นบางแห่งบางสถานที่ก็เจ้าภาพคนเดียวบางสถานที่ก็รวมกันหลายคนเช่นนี้แหละก็จึงมีที่อยู่ที่อาศัยที่บำเพ็ญสมณธรรมเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงสอนว่าไม่ให้ขวนขวายด้วยตนเองการก่อการสร้างมันขวนขวายก็ไม่ได้มันขัดต่อวินัยเช่นขุดดินฟันไม้อย่างนี้พระองค์ก็ห้ามแล้วฉะนั้นจะไปทำลงมือทำด้วยตนเองก็ขัดต่อพระวินัยเป็นอาบัติเป็นโทษเป็นอย่างนั้นอะไรปัจจัยสี่เช่นหยุกยาแก้โรคภัยหมู่นี้ถ้าหากว่าชาวบ้านไม่ถวายแล้วก็เจ็บป่วยลงก็ไม่ได้ฉันยาแล้วก็มีแต่ภาวนาปรงมันลงไปมันหายก็หายมันไม่หายมันก็แตกทำลายลงเท่านั้นแหละมันเป็นพระเป็นเจ้าเนี่ยมันไม่มีเงินทองที่ไหนจะไปรักษาพยาบาลตัวเองได้นี่ความเป็นอยู่ของมนุษย์โลกเรานะแบ่งออกเป็นสองจำพวกอย่างนี้จำพวกหนึ่งได้แก่ผู้ครองเรือนผู้ยินดีอยู่ในกามคุณจำพวกที่สองได้แก่นักบวชผู้เห็นโทษในการครองเรือนแล้วก็ร่ำลามารดาบิดาวงศาคณาญาติออกบวชมาแล้วก็มาปฏิบัติทำความเพียรศึกษาเล่าเรียนให้มีความรู้ในธรรมในวินัยพอเป็นแนวทางปฏิบัติได้แล้วก็ลงมือปฏิบัติฝึกตนไปอย่างที่เราทำกันอยู่นี่แหละเรียกว่าฝึกใจที่ไม่สงบให้สงบลงใจที่ยังไม่รู้แจ้งก็ให้รู้แจ้งหัดให้มันคิดหัดให้วิจารณ์ดูนามดูรูปอันนี้ก็ดีรูปนามอื่นก็เหมือนกันมันไม่แตกต่างกันเลยแตกต่างกันแต่รูปลักษณะเท่านั้นแหละแต่ส่วนวัตถุที่ประกอบเป็นรูปเป็นนามอันนี้มันก็ได้แก่ธาตุ4หรือธาตุ6ดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละเพ
ประกอบกันเข้าโดยมีบุญและบาปเป็นเครื่องตกแต่งนี่เราต้องใช้ปัญญาเพ่งพิจารณาให้มันเห็นตามความเป็นจริงอย่างนี้อยู่เสมอไปนะเห็นครั้งเดียวก็ไม่พอต้องเห็นเรื่อยไปอากาลิโกพระพุทธเจ้าตรัสว่าพระธรรมคำสอนของพระองค์อย่าไปอ้างการอ้างเวลาเพราะว่ามันมีอยู่ทุกเมื่อไม่มียังไงล่ะธาตุสี่ขันธ์ห้ามันก็มีอยู่เนี่ยตนไปที่ไหนธาตุสี่ขันธ์ห้าก็ไปด้วยตนอยู่ที่ไหนธาตุสี่ขันธ์ห้าก็อยู่ด้วยอย่างนี้นะแต่คนเรามันประมาทเนี่ยไม่ได้พิจารณาเลยส่วนมากได้รูปได้กายอันนี้มาแล้วก็มาชื่นชมยินดีกันอยู่อย่างนี้แล้วทีนี้เมื่อมันวิบัติลงมันเจ็บไข้ได้ป่วยโรคภัยเบียดเบียนลงไปเอาแล้วเศร้าโศกเสียใจแล้วกลัวจะตายพลัดพรากจากผัวจากเมียจากลูกจากสมบัติเข้าของอะไรต่ออะไรนั่นเขาเรียกว่าตายอยู่ในความห่วงความหวงดังนั้นไม่ว่าคฤหัสถ์ไม่ว่านักบวชการพิจารณาร่างกายเนี่ยมันมีคุณมีประโยชน์แก่ตัวเองเป็นเหตุให้ตนเองได้ละความชั่วมาทำความดีอย่างต่ำนะก็เมื่อมองเห็นร่างกายนี่ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนแล้วอย่างนี้แล้วจะใช้มันไปทำบาปทำไมก็เพราะแต่ชาติก่อนหนหลังมาไม่รู้แจ้งกายนี่ตามเป็นจริงแล้วใช้มันทำบุญบ้างทำบาปบ้างนั่นแหละแล้วบาปมันก็หน่วงเหนี่ยวไปสู่นรกอบายภูมิได้ทนทุกข์ทรมานอยู่ในยมโลกนานแสนนานกว่าจะพ้นมาได้บุญมันก็นำให้เที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่ในโลกนี้และสวรรค์บ้างลงมาสู่โลกนี้บ้างถ้าหากว่าผู้ละบาปได้มีแต่บุญกุศลพาท่องเที่ยวไปในสงสารก็ยังชั่วหน่อยก็มีความสุขแหละได้เกิดในภพใดชาติใดก็ดีถึงจะมีทุกข์ก็เรียกว่าทุกข์ไม่มากทุกข์แก่ทุกข์เจ็บทุกข์ตายอันนี้เราก็พิจารณาให้รู้ถ้าเป็นเรื่องธรรมดาถ้าทุกข์เกิดจากกรรมเวรหนหลังตามสนองเอาอย่างนี้นะมันทุกข์หลายจริงๆบางคนเราเห็นกันอยู่เจ็บป่วยลงแล้วจะตายก็ไม่ตายจะหายก็ไม่หายทนทุกข์ทรมานอยู่อย่างนั้นแหละไม่ใช่ทุกข์แต่ตัวเองบัดนี้คนอื่นก็พลอยทุกข์ไปด้วยอย่างโรคอัมพาตบ่โรคเหน็บชาหมดนี้ทำให้มือเท้าง่อยไปเลยตักข้าวใส่ปากตัวเองก็ไม่ได้ต้องเป็นภาระของผู้อื่นอายุมากแล้วก็ยังให้ผู้อื่นป้อนข้าวอยู่อย่างนี้เราเห็นกันอยู่ดาดดื่นในโลกทุกปันนี้นะบางคนก็ตาบอดหูหนวกต้องเป็นภาระของคนอื่นที่ตาดีต้องสงเคราะห์สงหาเขาจึงตั้งเป็นกรมประชาสงเคราะห์เข้าไว้นั่นแหละก็สงเคราะห์คนพิกลพิการคนมีกรรมมีเวรนี่แหละไม่ใช่อย่างอื่นใดมันพึ่งตัวเองไม่ได้ดังนั้นรัฐบาลโดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขก็มีความสงสารเอ็นดูในฐานที่มาเกิดร่วมชาติร่วมประเทศกันอย่างนี้แล้วก็ถือว่าเป็นชาติเดียวกันดังนั้นเมื่อใครเกิดมาแล้วมันถึงความวิบัติลงไปก็ต้องช่วยเหลือกันตั้งงบประมาณไว้เป็นพิเศษงบหนึ่งนี่ถ้าพูดโดยอุบายแยบคายแล้วก็มาสอนใจของตนว่าเราไม่ควรที่จะไปสร้างกรรมเวรอันชั่วร้ายใส่ตัวเอง
ให้กรรมเวรตามสนองมาช่วยตัวเองก็ไม่ได้อาศัยผู้อื่นเป็นอยู่เป็นภาระผู้อื่นผู้อื่นก็พลอยเป็นทุกข์ด้วยเพราะฉะนั้นอย่าเลยอย่าไปทำกรรมชั่วใส่ตัวเลยมันเป็นทุกข์ทั้งตนเองและทั้งผู้อื่นนี่ก็มีอุบายแยบคายสอนใจเข้าไปอย่างนี้เมื่อใจมันเห็นแจ้งตามปัญญาแล้วมันก็เว้นได้เว้นบาปกรรมความชั่วต่างๆได้ถ้าไม่เห็นแจ้งในร่างกายนี่มันเว้นไม่ได้จริงๆนะคนนะเพราะว่าเมื่อมายึดถือร่างกายนี่เป็นตัวตนแล้วมันหวงมันอยากได้ปัจจัยสี่นั้นมาบำรุงร่างกายอันนี้บางคนก็อยากได้อย่างรุนแรงจนเกิดเป็นความโลภความเพ่งเล็งไปในสมบัติผู้อื่นนู่นตนมีเท่านี้แล้วก็ไม่พอเห็นของคนอื่นหลายกว่าตนก็อยากได้ก็วางแผนช่อเอาโกงเอาจี้ปล้นเอาอะไรหมดเนี่ยนั่นเป็นเหตุได้สร้างกรรมสร้างเวรขึ้นมานี่เป็นอย่างนั้นบุคคลผู้ไม่รู้แจ้งในร่างกายอันนี้ตามเป็นจริงเนี่ยมันห่วงเลยกายแสวงหาปัจจัยมาหล่อเลี้ยงรูปกายนี้โดยทางที่เป็นบาปเป็นโทษเป็นกรรมเป็นเวรโดยที่สัตว์มันอาศัยอยู่ในน้ำบ้างอยู่บนบกบ้างก็ไปรบกวนมันไปจับเอามันมาฆ่าทำเป็นอาหารอะไรหมดนี้นะมันก็ล้วนแล้วตั้งแต่หวงร่างกายนี่กลัวว่าร่างกายนี้จะไม่ได้อยู่ดีกินดีจะไปกินสิ่งที่มันไม่มีเลือดไม่มีเนื้อก็กลืนไม่ค่อยลงกลัวว่ารูปกายนี่มันจะสูบผอมมันจะชุดชำรุดชุดโทรมไปมากถึงได้ยอมทำบาปกรรมเพราะหวงแหนร่างกายนี้เองท่านผู้ใดเป็นผู้พิจารณาเห็นร่างกายนี้ตามเป็นจริงอย่างที่กล่าวมาแล้วนั้นผู้นั้นก็จะไม่ใช้กายนี้ทำบาปเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นเพื่อให้ได้สมบัติต่างๆมาบำรุงร่างกายอันนี้ผู้นั้นจะไม่ทำเลยเพราะอะไรล่ะก็เพราะว่าเมื่อใช้กายใช้วาจาทำชั่วเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นได้ทรัพย์สินเงินทองมาบำรุงร่างกายอันนี้แต่ละบาปกรรมที่ทำนั้นร่างกายอันนี้มันไม่ได้เสวยผลแห่งกรรมชั่วนั้นเลยใจโน่นเป็นผู้เสวยจริงอยู่กรรมมันมาบีบคั้นร่างกายนี่แหละให้ชำรุดทรุดโทรมให้เจ็บให้ป่วยอะไรต่ออะไรลงไปแต่ว่าใจนู่นสิเป็นผู้เสวยทุกข์ร่างกายอันนี้ถ้าไม่มีใจครองอยู่ได้แล้วมันจะเป็นยังไงมันจะวิบัติแปรปรวนไปยังไงมันก็ไม่รู้หรอกมันก็ไม่รู้ว่ามันเป็นทุกข์มันเจ็บมันปวดไม่รู้ผู้รู้แล้วมันจิตดวงนี้ต่างหากผู้เสวยวิบากกรรมที่ตนทำมาแต่ก่อนก็จิตดวงนี้นั่นแหละพิจารณาลงให้มันเห็นอย่างนี้นะคนเรานะถ้าเห็นอย่างนี้แล้วมันก็เว้นบาปได้เลยหาเอาในทางที่มันไม่เป็นบาปเป็นโทษนั้นปัจจัยทั้งสี่มีอาหารเป็นต้นหาได้เท่าไรได้อย่างไรมาก็บริโภคอย่างนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องรสชาติของอาหารมันจะมีรสอร่อยหรือไม่อร่อยว่าแต่พอเป็นอาหารหล่อเลี้ยงร่างกายนี้เป็นอยู่ได้วันๆไปก็เอาแล้ว
แต่ว่าธรรมดาผู้มีปัญญาน่ะมันก็หาเอาอาหารอันบริสุทธิ์อันปราศจากบาปโทษต่างๆนั่นแหละหาแลกหาเปลี่ยนเอาคนมีปัญญาเนี่ยมันก็หาเงินหาทองได้แล้วก็ไปแลกเปลี่ยนซื้อหาเอามาบริโภคอย่างเนี้ยคนไม่มีปัญญาก็อย่างว่านั่นน่ะทั้งบุญน้อยด้วยเงินทองก็ไม่มีแล้วก็ไม่ยอมสละไม่ยอมสละชีวิตเพื่อศีลเพื่อธรรมหวงร่างกายในอยู่มันก็จำเป็นต้องไปทำบาปต้องไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมาเลี้ยงมันคนมีปัญญาแล้วถึงแม้จะยากจนขนแค้นอย่างไรเขาก็ไม่ทำบาปเขาหาทางหลีกเลี่ยงอยู่นั่นแหละเอาได้กินยังไงก็กินนะได้อยู่ไงก็อยู่ขอให้มีศีลบริสุทธิ์อย่าให้มีบาปกรรมติดตัวไปก็แล้วกันนะเพราะว่าชีวิตคืออัตภาพร่างกายนี่มันไม่เที่ยงแม้ใครมีเงินทองมากๆหาอาหารอันประณีตบรรจงมาหล่อเลี้ยงมันเท่าไหร่มันก็ไม่ยั่งยืนอยู่ได้บางคนกินอาหารดีๆเข้าไปหลายเกิดไขมันมากเข้าก็เลยเป็นพาหะนำเชื้อโรคเข้ามาสู่ร่างกายคนอ้วนมากนั้นเต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเอาไปเอามาก็อายุไม่ยืนบางคนน่ะผอมหล่องแหล่งแต่ว่าอายุยืนไปถึง80-90 ปีนั่นก็มีเพราะว่าคนเช่นนั้นน่ะมันไม่มีกรรมไม่มีเวรตามสนองมันเป็นเช่นนั้นรูปร่างกายอันนี้นะจิตใจเนี่ยมันหลงอยู่ในรูปกายอันนี้เพราะฉะนั้นถึงอยากจะพูดแล้วพูดอีกเพราะว่าคนส่วนมากนะมันไม่ค่อยสนใจมักจะละเลยไปเลยภาวนาก็ได้แค่พุทโธแล้วก็ทำใจสงบลงไปชั่วขณะหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เลี้ยวไปไม่ได้รู้ลึกรู้ซึ่งในร่างกายสังขารอะไรเลยแล้วอย่างนี้นะจะให้มันสละชีวิตบูชาศีลได้ยังไงเพราะมันหวงร่างกายอันนี้อยู่นี่ถ้ามันมีอุบายแยบคายมาพิจารณาทั้งภายนอกภายในประกอบกันเข้าได้อย่างนี้มันก็ลงความเห็นได้ว่ารูปร่างกายนี่ไม่ควรถือมั่นว่าของเราของเขาไม่ควรใช้มันไปทำบาปทำกรรมเพราะว่าผู้เสวยทุกข์กระดวงจิตนี่ต่างหากเพราะนั้นเมื่อจิตนี้มันฉลาดแล้วมันก็ไม่เอาแล้วไม่ใช้กายทำไม่ใช้วาจาพูดเพราะว่าตนเองจะเป็นผู้เสวยผลแห่งกรรมชั่วอันนั้นนี้จะไปใช้กายทำใช้วาจาพูดทำไมเล่าก็สอนตัวเองเข้าไปอย่างนี้แหละคนมีปัญญานะพระอริยบุคคลแต่ครั้งพุทธเจ้าพระโสดาบันฟังเทศน์พระพุทธเจ้าหรือปฏิบัติไปบรรลุโสดาบันแล้วที่ไม่ได้ออกบวชก็มากมายอยู่ครองเรือนมีผัวมีเมียมีลูกหาเงินหาทองเหมือนกับคนทั่วๆไปนั่นแหละแต่ว่าเพื่อนหักหลีกเลี่ยงจากบาปได้สิ่งใดเป็นบาปเป็นโทษแล้วเพื่อนไม่ทำเพื่อนก็อยู่ได้จนตลอดชีวิตก็เลี้ยงครอบครัวมาได้พระโสดาบันแต่ครั้งพุทธเจ้านั้นมีคนทุกชั้นทุกประเภทนับแต่พระราชาลงมาหาเศรษฐีมาหาพ่อค้าพาณิชย์มาหาชาวนาชาวสวนแล้วมาหากรรมกรคนรับจ้างทำงานคนขอทานเขากินก็ยังบรรลุได้นะฟังเทศน์ของพระพุทธเจ้าแล้วบรรลุโสดาบันได้อย่างชายหนุ่มลูกคนโลกเลื้อนคนหนึ่งไปขอข้าวบาตรในวัดกินพอดีในขณะนั้นพระพุทธเจ้าแสดงธรรมแล้วนั่งฟังธรรมกับเพื่อนฟังไปฟังมาจบลงได้บรรลุโสดาบัน
คลานเข้าไปกราบพระศาสดาใกล้ๆไปปฏิญญาณตนถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งตลอดชีวิตพระโสดาบันแม้เป็นคนขอทานทำไมยังมาเป็นบรรลุโสดาบันอ้าวคนขอทานเขาไม่ได้ทำบาปเขาไม่ไปลักใครกินเขาไม่ได้ไปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตมากินขอทานใครให้ก็เอาไม่ให้ก็แล้วไปนั่นเขามีศีลแล้วกายวาจาใจเขาไม่มีบาปครับมันจึงเป็นภาชนะทองรองรับเอามรรคเอาผลได้คนน่ะจะร่ำรวยมั่งมีมากมายยังไงไปทำแต่บาปอยู่อย่างนั้นแล้วไปฟังเทศน์ไม่มีทางหรอกมันจะบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้เพราะว่าบาปมันเต็มอยู่ในหัวใจนั่นเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นนะทุกคนให้พากันเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้าดังที่แสดงให้ฟังมาโดยลำดับเนี่ยสรุปใจความแล้วว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกหัดเมื่อตนยังไม่ชำนาญในการให้การบริจาคทานก็ฝึกหัดจิตใจให้มันฉลาดในการให้การบริจาคทานฝึกตนเมื่อตนยังรักษาศีลไม่ได้ก็พยายามสอนตนให้มันพอใจในการรักษาศีลเพราะการรักษาศีลมันเป็นการเว้นจากบาปจากโทษต่างๆกรรมเวรจะไม่ตามสนองตนให้เป็นทุกข์ไปตนมีอุบายแยบคายสอนใจเข้าไปอย่างนี้เมื่อมันเชื่อว่าบาปมีบุญมีจริงเชื่อว่ากิเลสอยู่ในหัวใจของตนในตนยังละไม่หมดจำเป็นต้องเกิดอีกถ้าตนทำบาปไว้บาปมันก็ตามนำไปสู่ทุกข์ถ้าตนละบาปเสียได้ทำแต่บุญกุศลบุญมันก็นำไปสู่ความสุขตนก็ได้สร้างบุญบารมีให้สูงให้มากขึ้นไปเรื่อยๆมีอุบายแยบคายสอนใจอย่างนี้มันก็รักษาศีลได้ไม่ห่วงความสุขชั่วคราวนี้นั่นเนี่ยพยายามสอนตนเตือนตนไม่ประมาทในการไหว้พระนั่งสมาธิภาวนาเพราะการภาวนานี่เป็นการฝึกจิตใจโดยตรงเลยแบบนี้นะการรักษาศีลให้ทานนั้นฝึกกายฝึกวาจาให้มันเว้นจากบาปจากโทษทีนี้การภาวนานี่เป็นการฝึกจิตให้ละความยึดถือนามรูปอันนี้พูดโดยรวบรัดนะเพราะว่าจิตใจมาหลงอยู่ในรูปกับนามดังชี้แจงแสดงมาโดยลำดับนั่นแหละบัดนี้ผู้ใดตื่นตัวแล้วก็มาภาวนาทำใจสงบแล้วก็มาเพ่งดูร่างกายอันนี้เมื่อเพ่งดูแล้วก็เห็นแต่ความไม่เที่ยงเห็นแต่ความไม่สะอาดสดสวยเป็นแต่เต็มไปด้วยสิ่งโสโครกโสกปรกเต็มไปด้วยความทุกข์ทนได้ยากลำบากต้องประคบประหงมกันอยู่อย่างนี้แหละแต่ละวันแต่ละคืนนี่มันเห็นแจ้งอย่างนี้มันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายขึ้นมาเมื่อเบื่อหน่ายมันก็คลายความยึดความถือว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อมันคลายความยึดถือแล้วมันก็วางอุเบกขาลงต่อนามต่อรูปอันนี้ไม่หลงยินดีหลงยินร้ายกับมันแต่อาศัยมันหากไม่ยินดียินร้ายกับมันอาศัยมันสร้างกุศลคุณงามความดีให้เจริญงอกงามขึ้นในตนจนกว่าว่าบุญกุศลนี่จะเต็มบริบูรณ์เมื่อบุญกุศลเต็มบริบูรณ์แล้วเมื่อใดบุญนี้มันก็กำจัดอาสวะกิเลสให้หมดไปสิ้นไปจากจิตใจได้อันนี้แหละเป็นทางพ้นทุกข์ตามทัศนคติในทางพุทธศาสนาดังแสดงมา
พระพุทธองค์ทรงประสงค์ที่จะให้พุทธบริษัทหันมามองดูตัวเองว่าตัวเรามีความชั่วติดตัวไหมมีกิเลสความชั่วร้ายอะไรอยู่ในใจนี้ให้หันมาเพ่งดูตัวของเราเองให้รู้ว่าเรานั่นแหละมีความชั่วบางสิ่งบางอย่างอยู่ในใจสักแต่ว่าอะไรจะมากน้อยกว่ากันเท่านั้นเองความชั่วที่ว่านี้ถ้าระบุว่าเป็นตัวแห่งความชั่วจริงๆก็ย่อมไม่หนีไปจากความโลภความโกรธและความหลงบางคนมีมากบางคนมีน้อยไม่เหมือนกันไม่เท่ากันแล้วแต่ที่สะสมมาแต่ชาติหนหลังโอวาทธรรมหลวงปู่เหรียญวรลาโภขอขอบคุณทุกท่านที่ได้สนับสนุนช่อง YouTube ธรรมะธรรมดาด้วยครับทุกครั้งที่ท่านดูอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการทำให้คลิปธรรมะของเราได้มีการเผยแพร่ออกไปมากขึ้นและที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องธรรมะธรรมดาด้วยนะครับขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟังด้วยกันครับสาธุ